สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มาชวนทำขนมปุยฝ้ายนะคะต้อนรับเทศกาลไหว้กันนะคะเป็นยังไงคะตัวเนี้ยจริงๆแล้วมีนาจะทำเป็นรูปทับทิมนะทำง่ายๆค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยไหมคะบอกเลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรครูตุ้มในตำนานนะคะอร่อยจริงอะไรจริงแต่ว่าถ้าทำง่ายจริงๆก็ต้องมีนาทำนี่แหละค่ะมาค่ะไปเริ่มทำกันเลยจ้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะมีนาจะเขียนไว้ให้ข้างๆนะคะตอนแรกเราจะมีไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองสูตรครูตุ้มในตำนานนะคะใครอยากดูสูตรต้นฉบับก็เซิร์ชไปได้เลยค่ะดังมากน้ำตาลทรายนะคะ1 ถ้วยตวงน้ำค่ะน้ำเย็นจัดมีนาใส่ไป200 ml คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแป้งเค้กผงฟูใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าเนื้อเขาจะแน่นกว่าหน่อยนึงคนนิดนึงนะคะคือช่วยเขาก่อนเสร็จแล้วเราจะปั่นเลย SP ค่ะตัวนี้ต้องมี SP นะต้องใช้ SP นะคะเอา SP เนี่ยค่ะปาดที่หัวตะกร้อนะคะไปประมาณเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณ1 ช้อนชาใส่กลิ่นนะคะใครอยากใส่กลิ่นอะไรก็ใส่ลงไปนะคะเพราะมีนาไม่มีมีนาก็ไม่ใส่แล้วเราก็ปั่นค่ะปั่นด้วยความเร็วสูงนะคะประมาณให้เขาขึ้นฟูเลยอะเราจะบีบน้ำมะนาวนะคะใส่ลงไปประมาณ1 ช้อนชานี่นะคะเดี๋ยวพอเราปั่นครบ10 นาทีนะก็พอแล้วสำหรับทำแบบบ้านๆแบบเราๆอะค่ะอ่ะทำไมเปลี่ยนมาใช้เครื่องเล็กรู้ป่ะเพราะเครื่องใหญ่อะไอ้นี่มันหลุดหูนี่มันหลุดมันเปิดปิดไม่ได้เครื่องใหญ่เดี๋ยวต้องส่งซ่อมแล้วค่ะนี่พอเราก็ได้เนื้อแบบนี้นะคะเนื้อเนียนๆขาวๆนะเราจะปั่นประมาณ10 นาทีนะคะแล้วเราจะบีบน้ำมะนาวลงไปที่หลังก็ได้แล้วก็ปั่นต่ออีกเล็กน้อยก็จะได้แบบนี้นะคะเอาแบบขาวๆนะอ่ะแบ่งซะหน่อยตามสเต็ปก็คือแบ่งอะแล้วผสมสีอะใครมีสีอะไรก็ผสมแบบนั้นนะคะมีนาก็จะผสมสีแดงค่ะสีแดงแรงฤทธานี่นะคะจะเป็นสีเจลหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้สีตุรกีไม่ค่อยออกสีวันนี้ออกขึ้นมาเชียวคราวที่แล้วทำขนมไม่ออกสีอ่ะสีแดงค่ะก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เนาะเอาแค่นี้แหละอย่าแดงมากเดี๋ยวตกใจ จะเป็นสีแดงนะคะสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ได้บอกเลยมีนาไม่มีสีส้มสีแดงจ้าแล้วก็สีน่ารักเชียวสีพาสเทลแล้วก็มีสีเขียวค่ะเขียวพาสเทลนิดนึงเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะตักนะคะตักใส่ถ้วยแบบนี้มันต้องมีแบบที่รองนะนี่มีน้ำไม่มีถ้วยจีบใส่เกือบเต็มมาค่ะเราต้มน้ำแล้วนะคะต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเราจะมากรีดหน้านะคะโดยการใช้น้ำมะนาวแบบนี้เอาไม้จิ้มฟันนะคะหักปลายแล้วก็จุ่มน้ำมะนาวลงไปแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็กรีดนะคะ
แล้วก็จุ่มน้ำมะนาวลงไปใหม่แล้วก็กรีดเขาค่ะกรีดซ้ำๆเช็ดก่อนก็ได้แล้วก็กรีดนี่แบบนี้แม่บ้านต่างแดนนะคะต้องใช้แบบนี้มีน้ำไม่มีซึ้งต้มน้ำให้เดือดพล่านๆแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วมีนาจะเอาตัวนี้วางลงไปวับหลีค่ะหลีเป็นไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนปิดฝารอประมาณ 15-20 นาทีนะคะคือแล้วแต่ขนาดของขนมนะมาค่ะคราวนี้เรามาทำ2สีกันนะคะข้างในมีนาจะเอาเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ให้เขาแบบเสมอกันหรือว่าเคาะก็ได้ค่ะใช้เป็นถ้วยจีบก็ได้นะมีนาไม่มีถ้วยจีบเพราะฉะนั้นทรงของตัวนี้ของมีนาเขาจะบานตามถ้วยค่ะเดี๋ยวเราจะบีบนะคะใส่ถุงแกงก็ได้ตัดปลายธรรมดาค่ะบีบบางๆวนจากตรงกลางมาก่อนเสร็จแล้วเราก็แบบเกี่ยลายให้เขาแบบเกี่ยให้เขาไอ้นี่หน่อยเท่านี้เองค่ะแล้วเราก็กรีดน้ำมะนาวจุ่มแล้วก็กรีดแบบนี้แล้วเราก็กรีดซ้ำลงไปแบบนี้เสร็จแล้วเท่านี้เองแตกไหมตัวฝาเนี่ยนะคะเราก็เช็ดไอ้น้ำออกนะมีนาจะเติมน้ำเพิ่มเพราะว่าจะนึ่งเพิ่มเดี๋ยวต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยนึ่งรอบต่อไปนึ่งรอบ2ปึ๊บวางไว้แบบนี้เลยปิดค่ะขนมปุยฝ้ายไหมคะป้าในตำนานทำง่ายค่ะปุยฝ้ายไหมคะเห็นไหมง่ายๆค่ะทำเองก็ได้ง่ายๆที่บ้านนี่เห็นแล้วน่ารักอะดูเองเลยความที่ถ้วยมีนามันบานอ้าวร้อนนะคะถ้วยมีนาบานๆเพราะฉะนั้นน้องก็จะบานค่ะมีนาจะทำลายทับทิมแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่มีสีแดงมาได้แค่นี้ค่ะเป็นยังไงคะอยากได้ลายมงคลเอาค่ะเดี๋ยวเราไปพักทิ้งไว้ให้น้องเขาเย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูล็อตต่อไปทำได้เยอะอยู่นะคะทำได้หลาย10 ถ้วยเลยนะนี่เดี๋ยวมีนาจะให้ดูเนื้อในมีนาแกะกินแล้วมันนุ่มมากมันนุ่มมันละมุนมากเลยถ้าเป็นพวกปุยฝ้ายเนี่ยค่ะเราต้องหาสูตรในตำนานนะคะแต่ว่าสูตรที่แบบว่าทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนื้อในนุ่มค่ะนุ่มละมุนมากเลยละลายในปากยิ่งทำยิ่งสนุกค่ะของพวกนี้เดี๋ยวมีนาจะจัดใส่กล่องนะคะดูนะดูหน้าแตกทุกอันเลยแหมเมื่อก่อนทำเราไม่น่าแตกคือเขาก็มีเคล็ดลับของเขาอะนะเนี่ยค่ะจัดใส่กล่องแบบนี้ดูแบบเก๋ๆแบบนี้เลยนี่ค่ะปิดกล่องเก๋ๆเอา
ไปฝากใครก็ได้ค่ะยังไงมีนาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสูตรเนี้ยน่ารักจริงๆในดวงใจจริงๆเลย